ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมอีกครั้งหนึ่งนะคะ และใน EP นี้ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะที่วิสลีย์การ์เดนหากใครต้องการชมดอกไม้สวยๆสามารถคลิกย้อนไปได้เลยนะคะพี่แพมมีตอน1และตอน2เอาละค่ะ EP นี้พี่แพมยังอยู่ที่เดิมแล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอดอกไม้งามๆตามมาดูกันค่ะถึงแม้จะร้อนนะคะแต่พี่แพมก็สู้ค่ะยังอยู่ในโรสการ์เด้นอยู่เลยบางพันธุ์เขาก็ยังไม่บานนะคะแต่บางพันธุ์เขาก็บานออกมาแล้วอย่างเช่นต้นนี้นะคะเขาก็ค่อยๆออกมาบางช่อมีหลายสายพันธุ์มากค่ะแล้วก็หลายสีจริงๆแล้วส่วนมากเนี่ยเขาจะปลูกเคลเมนติสร่วมด้วยนะคะดังเช่นกลุ่มนี้ค่ะเขาก็จะมีไม้เลื้อยชื่อ Clematis ค่ะเขาจะมีหลากหลายสีมากและเขาส่วนมากจะนำมาปลูกปะปนกับกุหลาบค่ะเพื่อที่จะให้มีความน่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นมากขึ้นแล้วก็ผสมสีสันให้เข้ากันได้ค่ะและจะดูดีทีเดียวเพราะว่า Clematis เนี่ยเขาจะสามารถเลื้อยไปตรงไหนก็ได้แล้วก็สามารถคลุมดินได้ด้วยพี่แพมเดินอย่างเร็วค่ะเพราะว่าร้อนแล้วตอนนี้แดดออกมากเลยค่ะแล้วก็กำลังช่วงกลางวันพอดีจะให้ดูดอกอะไรนี่มันเหมือนบานไม่รู้โรยบ้านเราค่ะพี่แพมจะให้ดูอะไรนี่ค่ะเป็นดอกไม้ที่สวยมากแล้วก็ฟอร์มของเขาเนี่ยเหมือนฉัตรค่ะจะมีอยู่3ชั้นด้วยกันนะคะไม่เคยเห็นจริงๆค่ะเขาชื่อPrimrose นะคะฮิมาลายัน Primrose มาจากประเทศภูฏานค่ะขณะนี้พี่แพมก็เดินมาถึงสวนหินแล้วนะคะมีลำธารไหลผ่านเหมือนภาพวาดชื่อดังของโมเน่ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะแต่ก็ร้อนสลบเช่นกันหวังว่าพี่แพมคงจะไม่เป็นลมไปซะก่อนนะคะอายเขาตายเลยไม่มีใครหามด้วยสิเนี่ยละประเด็น พ
ตอนนี้อยู่บนสะพานนะคะ เดี๋ยวพี่แพมจะให้ดูวิวจากสะพานนี้ค่ะ ทุกคนคะแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ Flower Show ที่ Wisley Garden ในประเทศอังกฤษแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ดอกไม้สวยจับใจม่วงเป็นม่วงแดงเป็นแดงกันทีเดียวไม่ใช่แค่สีสันเท่านั้นนะคะ แต่พี่แพมก็ยังได้มองเห็นถึงความมีศิลปะเฉพาะในการจัดสวนของคนอังกฤษค่ะเขาเก่งกันเหลือเกินการออกแบบแลนด์สเคปการจับวางต้นไม้การเลือกพันธุ์ไม้และการดูแลเป็นศาสตร์ที่ยากแก่การเข้าใจแต่ก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้กันได้ค่ะหากแต่ต้องใช้เวลาพอควรและนั่นก็หมายถึงความอดทนนั่นเองส่วนใน EP ต่อไปนั้นพี่แพมจะพาทุกคนไปที่ไหนต้องรอติดตามกันนะคะอย่าพลาดกันทีเดียวเพราะสถานที่ต่อไปจะสวยสยบจบในที่เดียวแล้วก็ไม่ใช่ในประเทศอังกฤษนี่อุตส่าห์บอกใบ้นิดนึงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้พี่แพมมีกำลังใจได้ไปต่อด้วยนะคะแล้วขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีและมีสุขภาพที่แข็งแรงเจอกัน EP หน้าค่ะบ๊ายบายอยู่บนสวรรค์เลยค่ะทุกคน